ขึ้นเรือไปตกหมึกที่แปกลางน้ำกระจายเป็นเรือสปีดโบ๊ทในการเดินทางใครที่เป็นสายเมาเรือก็ต้องเป็นกังวลเพราะว่าแปเปิ้นหนึ่งขนาดเอวได้สบายใครที่ลืมกินข้าวมาเปิ้นกับตึงมีอาหารและเครื่องดื่มบริการมีดนตรีสดให้ฟังตัวหนาและตีสำคัญเปิ้นมีเบ็ดให้เฮาได้ใจฟรีเลยเนอะจอมได้ตั้งแต่5 โมงถึง5 ทุ่มเรือจะออกทุกๆเกิงชั่วโมงห้องน้ำก็มีให้หมดโอ้โซ่ถ้าไผ่ตกได้นะจะแปลงเป็นซาซิโมซาซิมิคือฟรีแปลงเป็นมึกช็อตกะลาไผ่ที่บะมักกินดิบเอาไปนึ่งมะนาวมากินก็ได้เจ้าว่าแต่ว่าดีตกเป็นเหมือนเป็นไก่บ่ได้สักตัวบ่ใจเจ้าทินเนาะมาลองเป็นน้ำปิงบ้านเฮาชนะกินค่ะล้อเอาจอมแล้วก็โยกจอมแล้วก็โยกนี่ต้องปีคนจีนนี่ตกได้เอาหวานเจี๊ยบ